วัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาของ K-Bank Private Banking ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขครับเป็นทั้งนักลงทุนและก็พิธีกรด้านเศรษฐกิจและการลงทุนจาก TNN ช่อง 16 และช่องถามอีกกับอีกนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับสำหรับงานสัมมนาในวันนี้นะครับเราใช้หัวข้อว่า Can investors still find the growth in US large capsแปลง่ายๆนะครับก็คือว่าณนาทีนี้เองนะครับสำหรับโอกาสในการลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะหุ้นที่เป็น large caps หรือว่าหุ้นขนาดใหญ่นั้นยังมีมากน้อยแค่ไหนนั่นคือโจทย์ตั้งต้นที่เราตั้งต้นเอาไว้ในช่วงต้นของเสวนาในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะหาโอกาสในเรื่องของการอธิบายนะครับหรือว่าเล่าให้ฟังถึงมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญนะครับที่วันนี้เรียนเชิญมา3ท่านด้วยกันนะครับจากทั้ง Brown Advisory กสิกร Asset Management และ K-Bank Private Banking ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานั้นครบทุกรสชาติจริงๆสำหรับการลงทุนเห็นด้วยไหมครับใช่ไหมครับทั้งเรื่องของสงครามความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทางฝั่งของรัสเซียกับยูเครนที่ตอนนี้ก็ยังลากยาวยังไม่จบเลยนะครับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นมาธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้ก็สร้างความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นทั้งตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนทั่วทุกมุมโลกแต่นั่นคือโอกาสในการลงทุนของพวกเราด้วยนะครับและก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาของการเสวนานะครับผมขออนุญาตแนะนำ QR code ที่อยู่บริเวณโต๊ะของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับโดยแขกผู้มีเกียรติสามารถที่จะสแกน QR code อยู่บริเวณโต๊ะของท่านหรือว่าบนเวทีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะรับเอกสารประกอบการเสวนาเอาไว้ทบทวนหลังการเสวนาจบเสร็จสิ้นแล้วนะครับเอาละครับสำหรับลำดับแรกผมขออนุญาตเรียนเชิญ Senior Managing Director Financial Advisory Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยคุณศิริพรสุวรรณการขึ้นกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสวัสดีค่ะช่วงนี้เจอกันบ่อยนิดนึงนะคะเรื่องของสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจก่อนอื่นยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเป็นอย่างเป็นทางการแล้วก็ถามว่าวันนี้เราชวนคุยอะไรกันคุณอีกได้เกริ่นแล้วนะคะว่าวันนี้ตลอดประมาณชั่วโมงกว่าๆเราจะเจาะลึกเรื่องการลงทุนในหุ้นอเมริกานะคะบนความร่วมมือของ Brown Advisory และบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยในช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าทุกท่านได้ติดตามคำแนะนำของ K-Bank Private Banking นั้นเชื่อว่าทุกคนจะจำได้ว่าเราย้ำเสมอว่าปีนี้เราคาดว่าเศรษฐกิจโลกจะพบจุดเปลี่ยนสำคัญ3 เรื่องซึ่งดิฉันพูดในทุกงานเลยนะคะแล้วเราก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่เราคาดการไว้เนี่ยเป็นไปในแนวทางที่เราได้มองไว้นะคะจุดเปลี่ยนอันแรกก็คือว่าเรามองว่าเงินเฟ้อของทั่วโลกเนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะอย่างอเมริกาเราเห็นเงินเฟ้อผ่านจุดสูงสุดไปตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วก็ค่อยๆปรับลดลงละเพียงแต่ว่าจะปรับลดลงสู่เป้าหมายของธนาคารกลางก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรทีเดียวนะคะก็อาจจะเป็น1 ปีหรือ2 ปีนับจากนี้จุดเปลี่ยนที่2ก็คือเราคิดว่าวัฏจักรขาขึ้นหรือการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะนั่นแปลว่าทิศทางต่อจากนี้ก็จะเป็นลักษณะของการคงอัตราดอกเบี้ยหรืออาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจซึ่งเรากำลังเผชิญหลากหลายการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญอันที่3ซึ่งเป็นในแนวของความเสี่ยงคือถ้าเรามองจุดเปลี่ยนเรื่องที่1และเรื่องที่2คือแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยและเรื่องของเงินเฟ้ออันนั้นแน่นอนว่าทิศทางของมันจะเป็นข่าวดีกับการลงทุนแต่จุดเปลี่ยนที่3สำหรับปีนี้การเติบโตของเศรษฐกิจทั่วโลกจะชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งจะชะลอตัวลงไปในระดับไหนก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทั้ง3จุดเปลี่ยนสำคัญโฟกัสทั้งโลกก็ไปอยู่ที่อเมริกาที่วันนี้เราจะคุยกันนะคะนอกจากจุดเปลี่ยนตรงนั้นที่เราคุยกันมาตลอดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วต่อเนื่องมาถึงต้นปีเราก็พบว่ามีการเคลื่อนไหวสำคัญอีก2 เรื่องก็คือปัญหาในภาคธนาคารทั้งสหรัฐและยุโรปรวมทั้งที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงกันที่เราได้รับคำถามเป็นค่อนข้างเยอะ
ในช่วงวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการเจรจาเรื่องเพดานหนี้สหรัฐนะคะจะเห็นว่าภาคการลงทุนมีข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวตลอดเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกท่านจะสังเกตได้จากพอร์ตการลงทุนของท่านก็คือการลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะหุ้นเติบโตในอเมริกาค่อยๆทยอยปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะบนความคาดหวังของนักลงทุนว่าจุดสิ้นสุดของการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะอยู่ปีนี้นักลงทุนก็กลับไปให้ความสนใจกับ growth stock หรือหุ้นเติบโตอีกครั้งหนึ่งแต่การลงทุนนับจากนี้ค่ะการที่เราจะต้องนั่งพยากรณ์ว่าเศรษฐกิจข้างหน้าจะเป็นอย่างไรจริงๆมันท้าทายอย่างมากนะคะแล้วก็บทพิสูจน์หลายๆครั้งก็คือเราจะหาการพยากรณ์ที่แม่นยำจับจังหวะการลงทุนได้ถูกต้องตลอดเวลาแทบจะทำไม่ได้เลยวันนี้ Brown Advisory จะมาบอกกลยุทธ์การลงทุนอีกแบบหนึ่งว่าถ้าเราไม่ต้องไปนั่งพยากรณ์เศรษฐกิจให้แม่นยำเราจะมีวิธีการลงทุนอย่างอื่นไหมที่สามารถที่จะคัดเลือกหุ้นดีๆวันไหนพอร์ตการลงทุนของเรามาในพอร์ตการลงทุนของเราได้อีกนะคะมีวิธีการอะไรอีกไหมรวมทั้งวิทยากรจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยก็จะมาให้ข้อมูลว่าทำไมถึงได้คัดเลือกกองทุนหุ้นอเมริกาของ Brown Advisory มาเป็นกองทุนหลักของ KUSA ซึ่งฉันเชื่อว่าส่วนใหญ่ของทุกท่านในวันนี้มีการลงทุนอยู่นะคะมาติดตามไปพร้อมกันในช่วงถัดไปขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณสิริพรสุวรรณการนะครับ Senior Managing Director Financial Advisory Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อน่าจะพีคแล้วเรื่องของอัตราดอกเบี้ยน่าจะพีคแล้วแต่ตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะต้องติดตามกันหน่อยนะครับว่าจะชะลอลงมามากน้อยแค่ไหนแต่ก็จะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะครับสำหรับในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลานะครับของการรับฟังการพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็น2ช่วงแบบย่อยๆนะครับช่วงแรกก็จะเป็น keynote speech นะครับแล้วก็ช่วงที่2ก็จะเป็น panel discussion ละนะครับที่จะเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้ง2ท่านเข้ามาร่วมพูดคุยอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับช่วงแรกที่เป็น keynote speech ก็จะเป็นการเล่าให้ฟังถึง performance overview ภาพรวมของผลตอบแทนของการลงทุนนะครับของตัว Master Fund ว่าเป็นอย่างไรซึ่งสปีกเกอร์ท่านนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับคุณทอมเนี่ยมาจากทีม US Large Cap Sustainable Growth ทำงานเบสอยู่ที่บอสตันประเทศสหรัฐอเมริกานี่วันนี้บินตรงมาที่งานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับสุดจะ Exclusive เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนถ้าว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเขียนใส่กระดาษนะครับแล้วเดี๋ยวส่งให้ทางทีมงานก็จะนำส่งให้กับผมอีกทีหนึ่งบนเวทีนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังทั้งไอเดียในการลงทุนคอนเซปต์ในการลงทุนของกองนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็น Master Fund กองใหม่ของ KUSA นะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเสน่ห์ของกองนี้เป็นอย่างไรจุดเด่นที่แตกต่างจากรูปแบบของการลงทุนในกองอื่นๆในรูปแบบไหนนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันบนเวทีแห่งนี้นะครับเอาละครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับ May now invite Mr. Tom Simonovic Investment Specialist Large Cap Sustainable Growth from Brown Advisory on the stage please ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ Thank you, everyone, for taking the time today, this afternoon, to learn a little bit more about Brown Advisory's U.S. large cap sustainable growth strategy. And a special thank you to K Bank and to K Private Bank in particular for this wonderful venue and for the amazing meal. It is an honor to be here, and it's a pleasure to have this opportunity. For those of you that may not be familiar with Brown Advisory, we are an independent and employee-owned firm based in the United States, just outside of Washington, D.C. Brown Advisory was founded over 30 years ago as the wealth and asset management arm of a firm called Alex Brown, which at the time was the oldest investment bank in the United States. So our history goes back over 200 years. Alex Brown has a long and storied history, but it is perhaps best known for its work in the
1980s and 1990s to bring several large companies public, including Qualcomm, Oracle, Microsoft, and Starbucks. And we are proud to continue that heritage from over 200 years ago into today, into the future, where Brown is now, as I mentioned, independent after a management-led buyout to now have the company be owned by each and every one of the 850 employees at the firm. This ownership structure is very unique. It's something that sets us apart from many of the other managers that are beholden to external shareholders. For us, being owned by the employees of the firm, we believe, allows us to better align our mission with the interests of our clients, where we can have a long-term orientation and build partnerships with our clients and partners all over the world. Today, Brown Advisory manages over $130 billion in assets, and we service our clients through 18 offices all over the world, including an office in Singapore and an office in Japan to help serve the APAC region, which is something that we're incredibly excited about. And speaking of partnerships, we are incredibly excited to have this opportunity to partner with K-Bank to bring this strategy to you all as our first time in the Thai market, which is very exciting for us. We're here today, however, to talk about the U.S. large cap sustainable growth strategy and to answer the question of whether or not there's still a good opportunity to invest in U.S. large cap growth stocks in the future. And I hope to answer that question for you all. But I'll start with the strategy. This strategy was launched in December of 2009 by the same founding co-portfolio managers, Karina Funk and David Powell, that continue to co-lead the strategy today, some 13 and a half years later. In addition to the continuity of the management team, the strategy has also had the same philosophy, process, and objective for its entire history. The objective is quite simple. We are seeking to outperform the market, which we define as the Russell 1000 growth benchmark. And we seek to do that by investing in a concentrated portfolio of 30 to 40 US stocks that represent our highest conviction ideas. These are the companies that we think are best enabled to solve the problems of the future. And those are the types of companies that we want to invest in. In addition to being a concentrated and conviction-oriented strategy, we also manage with a long-term investment horizon. We seek to have our thesis realized over a 4 to 6 year investment horizon. And we have a disciplined one in, one out philosophy that really allows us to focus on our best ideas, such that for any company that we want to add to the portfolio, it has to be better than something that we already own. And that, we believe, creates competition for capital within our portfolio to try to emphasize those best ideas. The investment philosophy that we use today is the same philosophy that has guided this strategy for the last 13 and a half years. We use deep, bottom-up fundamental analysis and sustainability research and valuation modeling to try to identify the companies
that we think best demonstrate strong fundamentals, sustainable business advantages, and attractive valuation. And we believe that if we can get these three things right, we should be able to build a portfolio that can outperform the market over a long period of time. But what makes us different, right? Why Brown Advisory? Why the US large cap sustainable growth strategy? I think the reason that this strategy has been very successful is because we are very different. And one of the primary ways that we are different is the way that we incorporate additional information that other investors sometimes don't look at all. And so, as part of our deep bottom-up fundamental analysis, we're also looking at non-financial factors through environmental, social, and corporate governance data and analysis. And that ESG data helps us identify and mitigate non-financial risks. But we also have this additional lens that I mentioned that we call sustainable business advantage, which is focused on the future. It's focused on finding companies that are using sustainability as a competitive advantage. And we believe that that forward-looking alpha opportunity driver gives us as managers a competitive edge that enables us to find unique companies that other managers don't own that can drive substantial performance in the strategy. And we think about sustainable business advantage in three different categories. The first is related to the ways in which companies use sustainability as part of their customer value proposition, such that sustainability is embedded in the products or services that they offer to the marketplace to help their customers solve problems, right? And in that way, sustainability is linked to top-line revenue growth. The second category is the ways in which companies use sustainability to reduce costs, to enhance operating efficiency, and to improve profit margins. In other words, bottom line growth. And the third category is the ways in which companies use sustainability to enhance franchise value. And a good way of understanding franchise value is as a proxy for intangible value. All the things that you can't see and touch. Traditional fundamental analysis is very good at assessing manufacturing equipment, inventory, real estate, all the things that come up on a company's balance sheet. But it's not very good at assessing intangible value, brand, reputation, intellectual property, trademarks, customer loyalty, all the things that you can't see and touch. And we believe that companies that are using sustainability to build that brand are better positioned from a competitive standpoint. And I'll give you an example. Nike. We all know the company Nike. It's one of the most universal companies in the world. There isn't a single island that you can go to where you won't find that Nike swoosh on a hat, a t-shirt, or a pair of shoes. What we really like about Nike from a sustainable business advantage perspective is that Nike has done a tremendous job of incorporating sustainability into the products that they offer to the marketplace. And why is that important? Because none of their competitors are doing that. And more consumers are going to Nike because they like the sustainability of their products. So that gives Nike a competitive advantage. And that is helping to drive top-line revenue growth. In terms of cost improvement, Nike's also done a tremendous job of enhancing operating margins by using sustainability to be as efficient as possible, to reduce costs and therefore improve the bottom line,
which is something that we as investors love to see. In the third category, enhanced franchise value, what is Nike if not a brand? If you were to try to use fundamental analysis to understand Nike's valuation in the marketplace, you would never be able to understand how Nike has performed so well for so many years. And a big part of that has to do with Nike's brand, which is one of the most powerful brands in the world. I'm sure every single one of you knows this, but fashion trends go in and out of style, and companies, therefore, go in and out of style. But not Nike. Nike's remained number one for decades. And a big part of that has to do with Nike's brand. And so we're using this lens to try to find other companies like Nike, to try to find the next Nikes, right? And that for us gives us a bit of a competitive advantage because we don't believe that other managers are looking at these same factors in the same way that we are. And I could sit here and tell you all day about how differentiated our philosophy and process is. But that doesn't mean anything unless it results in a portfolio that also looks different. And unless it results in a portfolio that also behaves differently. And this strategy, I think, has done a very good job of that by investing in companies that we believe demonstrate quality growth characteristics and companies that demonstrate faster growing characteristics, such that we can balance those high growth companies with stable, consistent, compound growth companies to give ourselves an overarching characteristic bias towards quality and growth. And we believe that that quality and growth bias helps us to perform well in every single market environment, which I'll speak to in just a moment. In addition to the key points of differentiation related to the way that we use sustainability, the way that we use ESG data, and the way that we think about growth and invest in other areas of the market that other investors perhaps don't. Another key part of what makes Brown Advisory different is our team. It's our people. This strategy is led by two co-portfolio managers, Karina Funk and David Powell, that have been working together for 13 and a half years. They have a combined experience of over 45 years in investment management. And Karina and David are fantastic. David has been with the firm for over 20 years. He was an industrials analyst for over a decade before becoming the portfolio manager of this strategy. Karina, she's trained as an engineer from MIT. And she's been in the investment industry for 20 years now. And she brings a deep sustainability background. And their powers combined is a really wonderful thing for me to have the opportunity to work alongside. But it's also resulted in, we think, really collaborative investment decision making. But if you were to ask Karina and David what they would attribute the success of this strategy to over the last 13 years, the first thing that they would tell you is the strength of our equity research team, where we have over 60 investment professionals supporting Karina and David by bringing their best ideas to the table for the portfolio managers to consider for their portfolio. You'll note here, I know the lettering is probably quite small for you, but you'll note that the team is broken up into 4 different groups, where we have a team of fundamental analysts, a team of ESG analysts, a team of investigative analysts, which is quite unique, and a team of risk analysts. And what this means in practice
is that for every single company that we consider investing in, there are sometimes 4 or 5 or 6 different investment professionals that bring their diverse backgrounds, their different levels of professional training, their different years of industry experience. And we look at these companies from every single angle to gain a more holistic understanding of the business model, the company's competitive advantage, and the context in which they operate, which we believe leads to better informed investment decisions and therefore better investment results for our clients. As I mentioned, talking about how different we are from a philosophy standpoint doesn't mean anything, but when you look at the portfolio and when you look at how different the portfolio is versus some of the other US growth managers, when you look at how different this portfolio is versus the benchmark, it becomes very clear that our process and our philosophy helps us to uncover unique and differentiated sources of alpha, where we don't own Apple, we don't own Netflix, we don't own Tesla, we don't own Facebook, right? But we do own some phenomenal companies that are addressing some of the biggest challenges of today and of the future. Companies that are engaged in biotechnology, companies that are leaders in fintech, companies that are creating the next generation of artificial intelligence, of cloud computing, of hyperscale 5G networking. These are the companies we believe are going to be driving our economy, not just in the United States, but in the globe in the years ahead. And so when we ask the question, can you still find growth in US large cap stocks? Part of that answer is right here, where many of these companies are at the leading edge of driving the technologies of tomorrow. And that for us is very, very exciting. I do have to talk about performance. This is a strategy that, as I mentioned, has done quite well. And the longest term horizon that we've been managing, dating back over 13 and a half years, the strategy, which is the green bar, has outperformed our benchmark, the Russell 1000 Growth, and it has outperformed the S&P 500 quite meaningfully. And that's on an absolute basis. When you factor in that we've achieved these returns with less risk, the risk-adjusted return profile of this strategy becomes very, very attractive. This puts us in the top 5% of all managers in the United States for our category. But what's important is that this performance has come in lots of different market environments, where you can see that we have done very well in down markets, we've done very well in flat or neutral markets, and we've done very well in up markets, which hopefully gives you all some confidence that it doesn't necessarily have to be the fastest growing US economy or market for us to be able to generate strong returns for our clients, because we've done it in all different types of market environments. And one of the reasons that we've been able to do that has a lot to do with the fact that we've been able to protect client capital very well during down and volatile markets. Typically, you would think of a growth manager doing really well in up markets, in momentum-oriented markets. And we have. We absolutely have. But we've also done very well at protecting capital on the downside,
which has a very strong compound benefit to long-term returns. So, being mindful of time, I want to circle back to the question, can you find growth in US large cap stocks? And the simplest answer to that, in our view, is yes. Because many of these companies, we believe, are driving the economy of the future. And because, frankly, last year was so bad that many of these companies were penalized. And we've now seen valuations reset to 5 and 7 year historical averages, which means these companies are still trading at a very strong discount relative to where we think they're going to be in the next 3 to 5 years. So I'll pause here and welcome my co-collaborators onto the stage to continue this conversation in a panel discussion. Thank you. Well, thank you very much, Kun Tom, for the nice introduction of your firm, right? Okay, so please kindly stay on the stage with me for just a moment. Just let the team to set up the stages. Okay, นะครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการอินโทรนะครับว่าบริษัท Brown Advisory นะครับมาจากไหนอะไรยังไงก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1998 ฉะนั้นไม่ธรรมดานะครับก่อตั้งมา 25 ปีแล้วนะครับแล้วก็บริหารจัดการตัว AUM ของตัวกองเนี่ยนะครับที่เขาบริหารจัดการให้กับคุณลูกค้ารวมกันกว่า 130,000 ล้านเหรียญนะครับแล้วอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นนะครับทั้ง philosophy ปรัชญาในเรื่องของการลงทุนต่างๆก็จะมีความที่แตกต่างจากหลายๆกองอยู่เหมือนกันโอเคด้านหนึ่งนะครับก็เขาจะเล็งเรื่องของพื้นฐานอันนี้เป็นเรื่องของเบสิกอยู่แล้วต้องเป็นหุ้นพื้นฐานดีมีคุณภาพมีโอกาสในการเติบโตสูงนะครับแล้วก็ต้องดูเรื่องของ valuation ว่า valuation อยู่ในจุดที่เหมาะสมหรือไม่แต่เขาบอกว่าแค่นี้ยังไม่พอนะมันจะต้องมีเรื่องของ ESG เรื่องของความยั่งยืนเรื่องของตัวธรรมาภิบาลต่างๆนั่นคือ criteria ส่วนหนึ่งที่เขาเอามาในการคัดเลือกโอกาสในการเข้าไปลงทุนและเมื่อสักครู่นี้เขาถามเองตอบเองเลยนะครับบอกว่าทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยยังมีโอกาสในการที่จะมองหาโอกาสในการลงทุนหรือไม่ยังมีโอกาสที่เจอ find growth หรือเปล่าในตัวบริษัทจดทะเบียนที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่เขาตอบว่ามีแล้วนะครับด้วยสไตล์ในการลงทุนของเขานั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงของ panel discussion นะครับเราก็จะเรียนเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนะครับจาก KA เนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของคุณวีรพลตรีเพชรครับ Head Product Strategy จากกสิกร Asset Management ขึ้นมาร่วมพูดคุยกับคุณทอมด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ สำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะครับถ้าหากว่ามีคำถามอะไรนะครับก็สามารถที่จะเขียนใส่กระดาษนะครับแล้วเดี๋ยวส่งให้ทางทีมงานที่อยู่บริเวณด้านข้างนะครับแล้วเดี๋ยวทางทีมงานจะส่งมาให้ผมในช่วงท้ายทีหนึ่งนะครับก็จะได้ตอบคำถามได้ตรงใจมากที่สุดนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับในช่วงแรกผมก็จะเรียนสอบถามทางด้านของคุณทอมก่อนถึงแม้ว่าจริงๆคุณทอมเองก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของภาพแมกโรมากสักเท่าไหร่ในเรื่องของการหาโอกาสในการลงทุนแต่มันก็ต้องมีส่วนบ้างดังนั้นเราก็จะมาสอบถามนะครับว่าเศรษฐกิจทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่ามันเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือมีโอกาสที่จะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะถามมุมมองของเขานะครับ so first of all let me ask you the question and then I'll get back to you later okay แล้วเดี๋ยวผมจะมีการแปลแลปอัพให้เป็นระยะนะครับ okay so what's your view on the US economy outlook I got the figures from the Bloomberg survey a couple of days ago some concern about recession scenario they would say, some of the economists say their recession scenario would be on the table as well. So the possibility of the recession is likely to happen 65% next year, which is pretty high. So what did you say of that? It's a great question. Truthfully, the U.S. economy has been filled with a lot of uncertainty. And it's important to remember that the economy, which is where a recession would happen, is different than the market. They are often very correlated, but not always. It's important to remember that the last recession in the United States was in the first half of 2020, when the
COVID pandemic hit. And in the year of 2020, the US market was up 35%. So the economy was down, but the market was up. So we're seeing a lot of dislocation in the market right now, where there's a big difference between what's happening in the stock market and what's happening in the economy. Now, for us as investors, we do not spend a lot of time thinking about the macro environment. We are bottom-up fundamental investors because it is almost impossible to predict what is going to happen in the economy. We invest on a 4 to 6 year investment horizon. Nobody can tell you what the economy is going to look like in 5 years. It is impossible. So we focus on what we can control, which is finding great companies and trading those companies in our portfolio to try to add alpha. And during down markets and during periods of volatility, that is when the market is least efficient. And that is where we, as active managers, that's where we get excited, right? Because that's where we are able to take advantage of those short-term inefficiencies to add to great companies at a substantial discount relative to our view of their fundamental strengths and forward future upside potential. And so when we look at these volatile markets, that isn't a bad thing for us. We just came through 12 years of a bull run in the market until last year. Last year, US growth stocks were down 30%. Valuations were reset to 5 and 7 year historical averages. And it's been volatile ever since. But when it's up, we're able to take advantage of temporary strength. And when it's down, we're able to take advantage of short-term temporary weakness. And that is one of the ways that we try to add alpha to the portfolio by trading it, by taking advantage of what the market gives us. We're not trying to predict what's going to happen in the future, but we will take advantage of the opportunities that the market presents to us today. Absolutely thank you so much นะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบสั้นๆนะครับแปลแบบสั้นๆนะครับคือสิ่งที่ผมถามไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือว่าโอกาสในการที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเหมือนที่หลายคนนั้นกังวลอยู่มีมากน้อยแค่ไหนทางฝั่งอเมริกานะครับซึ่งทางด้านของคุณทอมก็พยายามที่จะอธิบายนะครับบอกว่าโอเคเรื่องของภาค real sector เศรษฐกิจนั่นคือภาพหนึ่งภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆมันก็เป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องไปพร้อมๆกันนะครับความหมายคือเช่นตอนที่เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยครั้งล่าสุดคือปี 2020 ซึ่งสมัยนั้นเราเจอกับวิกฤตโควิด -19 โอ้โหหนักหน่วงมากๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยตลาดมันก็ร่วงลงไปโอ้โหแทบจะดิ่งลงไปเลยใช่ไหมครับปรากฏว่าอีกแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็กลับขึ้นมาซึ่งในช่วงนั้นถ้าใครที่กล้าเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับได้กำไรอย่างน้อยๆคือ 35% คือตลาดหุ้นเด้งขึ้นมาแบบแทบจะเป็น V shape เลยนะครับหลายคนก็พอที่จะนึกภาพออกนะฮะแต่ว่าเศรษฐกิจตอนนั้นแย่มากโอ้โหไม่รู้วัคซีนจะมาเมื่อไรอะไรยังไงนะยังนึกภาพวันนี้ไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดภาพแบบนี้นั่นคือส่วนที่มันแตกต่างกันทีนี้สิ่งที่ถือว่าเป็นปรัชญาของ Brown Advisory ก็คือว่าเขาไม่ได้ดูภาพของแมกโรขนาดนั้นนะครับภาพเศรษฐกิจโอเคอาจจะดูบ้างนะครับเพื่อหาโอกาสนะครับแต่ว่าจะใช้สไตล์ในการ bottom up นะครับคือมองหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนเป็นแบบรายตัวเลยนะครับว่าตัวเนี้ยมีคุณภาพดีเจ๋งมากเลยนะครับมีโอกาสเติบโตสูงก็จะเข้าไปลงทุนหาอัลฟานะครับแล้วใช้ในเรื่องของการคาดการณ์นะครับสำหรับโอกาสในการลงทุนเนี่ยมันจะมองได้หลายมิติคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้เศรษฐกิจอีก 4-5 ปีมันจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่าสไตล์ในการลงทุนของ Brown Advisory เนี่ยคือจะลงประมาณ 4-6 ปีอยู่ละเวลาที่เข้าไปเลือกลงทุนทีหนึ่งฉะนั้นมันไม่สามารถที่ตอบได้นะครับว่า5 ปีนับจากนี้ไปภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร
ถ้าเราถามณตอนนี้เราคงตอบไม่ได้ใช่ไหมครับว่า5 ปีข้างหน้ามันจะเป็นในรูปแบบไหนพอเราคาดการณ์ไม่ได้แต่เขาหาโอกาสได้นะครับเพราะว่าในระหว่างทางมันก็จะมีความวิตกกังวลอะไรเกิดขึ้นเสมอทุกๆปีมันจะต้องมีข่าวร้ายนะบนหน้าหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆนะพอมันมีข่าวร้ายปั๊บหุ้นก็มีการปรับฐานพอปรับฐานปั๊บเขามี watch list อยู่แล้วนะครับว่าหุ้นตัวนี้ดี1 2 3ดีหมดนะครับพอมันปรับฐานลงมาปั๊บก็เข้าไปซื้อเลยในสภาวะที่คนอื่นนั้นกลัวที่รายย่อยอย่างพวกเราเนี่ยกลัวอยู่นะครับแต่เขามี watch list อยู่แล้วก็จะเข้าไปลงทุนพอมันขึ้นมาปั๊บทุกคนแฮปปี้ดีใจเข้าไปซื้อติดดอยทันทีตรงนั้นนะฮะเขาก็ขายนะพอดีเลยนะครับมันก็จะเป็นโอกาสในการเข้าไปเทรดดิ้งแล้วก็สร้างพอร์ตให้มันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆมันก็สะท้อนมาที่ตัวพอร์ตโฟลิโอของเขาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ในการลงทุนในรูปแบบของ Brown Advisory นะครับโอเคเดี๋ยวเรียนสอบถามทางด้านของคุณวีรพลเพิ่มเติมนะครับว่าแล้วทาง KA ล่ะมองอย่างไรภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่หลายคนกลัวมันกลัวมากจนเกินไปหรือเปล่าครับสวัสดีครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับในเรื่องของตัวภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับก็อย่างที่คุณทอมเรียนไปนะครับจริงแล้วเนี่ยเราคุยเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยเนี่ยเข้าใจว่ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับตัวเลขถ้าเราไปดูหลายๆตัวเนี่ยเฮดไลน์ของอเมริกาก็ยังดีอยู่นะครับภาวะตลาดแรงงานก็ยังแข็งแกร่งนะครับปัญหาที่เราเคยคุยเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายไปนะครับแต่ตลาดนะครับรวมถึงนักลงทุนเองเนี่ยก็ยังพูดถึงปัจจัยนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเรายอมรับนะครับว่าในมุมมองของการลงทุนตลาดสหรัฐปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สดใสมากนักนะครับมันยังมีหลายอย่างนะครับที่นักลงทุนเนี่ยยังค่อนข้างจะกังวลแต่ถ้าเราไปดูตลาดนะครับจริงๆตลาดสหรัฐปีนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในตลาดหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดในปีนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในแง่ของมุมมองการลงทุนเนี่ยบนเหตุการณ์อย่างนี้นะครับในมุมมองแคสเซ็ตเนี่ยเรามองว่าการลงทุนนะครับมันมีโอกาสเสมอในวิกฤตมีโอกาสนะครับแล้วเราใช้โอกาสนั้นเนี่ยให้ถูกจังหวะในถูก strategy นะครับถูกลักษณะการลงทุนและณวันนี้นะครับการที่เราเลือกเบราเข้ามาเนี่ยเพราะเรามั่นใจนะครับในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนของเขานะครับตัวเลขที่คุณทอมโชว์มาก่อนหน้านี้นะครับเขาสามารถที่จะปกป้องพอร์ตการลงทุนในภาวะตลาดขาลงได้ดีนะครับในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะขึ้นได้ตามตัวภาวะตลาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในระยะยาวนะครับการลงทุนตลาดสหรัฐเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยลบคอยปกคลุมอยู่นะครับแต่ถ้าเรามอง horizon มองระยะยาวขึ้นไปบวกกับ strategy ที่เหมาะสมนะครับทางบลจ.กสิกรไทยนะครับก็ยังมองว่าโอกาสการลงทุนในสหรัฐเนี่ยยังค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนะครับก็อันนี้เป็นมุมมองของทาง K-Asset ครับผมครับขอบคุณมากนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลนะฮะนะครับโอเคนะครับแต่จริงๆคล้ายๆกันนะครับคือมองว่าทุกๆวิกฤตก็จะมีโอกาสอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนโดยเฉพาะอย่างคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยเขาก็บอกนะคุณปู่บัฟเฟตต์บอกว่าโอ้อเมริกาเนี่ยมันมีบริษัทดีๆเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปเบท against อเมริกาขนาดนั้นนะครับเพราะมันจะมีโอกาสในการลงทุนเสมอนะครับในภาพระยะยาวนะครับโอเคแต่แน่นอนถ้ามองภาพระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางลงมาเนี่ยนะครับปัจจัยที่มันจะมีผลกระทบต่อทิศทางของการลงทุนแน่ๆคือคุณเจอร์มพาวเวลนะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาทางเฟดนี่แหละนะครับว่าเขาจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไหมนะเงินเฟ้อที่เราบอกว่ามันเริ่มชะลอลงมาแล้วปราบเอาอยู่จริงหรือเปล่าระวางใจได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับนั่นคือภาพหนึ่งแล้วก็มีหลายคนก็พยายามที่จะเชื่อมโยงภาพนะครับว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีนี้เนี่ยครึ่งปีหลังเฟดพอไปตรวจดูสแกนดูแลสุขภาพเศรษฐกิจของอเมริกาโอ้โหตรงนี้มันอาจจะต้องถึงจุดที่ต้องลดดอกเบี้ยแล้วหรือเปล่ามันเริ่มมีหลายคนพูดแบบนั้นทาง Brown Advisory มองอย่างไรนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะเรียนสอบถามทางด้านของคุณทอมนะครับ Well you just mentioned that you and your team do not focus mainly about the macroeconomy right but in the short and medium term the Fed decision on the monetary policy would probably lead to the volatility and in which leading to the opportunity to invest as well. So I have a look at the Fed Watch, the CME Fed Watch Tools website this morning, and it suggests that the Fed decision on the next meeting, they would probably hold the interest rate for 75% probability, and it might decrease the cut interest rate in the second half of this year. So what did you think of that? Yeah, you're exactly right that we aren't trying to predict where interest rates are going to end up or if and when there's going to be a Fed pivot. However, the market is pretty good at pricing that in to their own predictions. And right now, based on where Fed futures are, the market believes that there's a fairly strong probability that there could be
a interest rate decrease in the back half of the year. That probability is even higher for 2024, in the first half of 2024. And because there's still so much uncertainty, because so much of this depends on what happens with inflation. And inflation in the United States has been remarkably stubborn, right? It just isn't going down the way that we hope and expect that it will. And that uncertainty in the economy is creating volatility in the market. Again, keeping those separate. And that volatility, again, is something that it is difficult for investors in the short term, because 1 month you'll feel very good that you're up quite a bit, and then next month you'll feel bad that you're down again. And then it'll keep doing that. The pendulum will swing back and forth. But where we as professional investors can add value is by being rational and by thinking about the long term and by taking advantage of those short-term swings to strengthen and upgrade our portfolio whenever the opportunity presents itself. And so this is a very natural part of the way that the capital markets work. This isn't something that is bad, right? It just is. And we as investors have to incorporate that into our investment decision making and try to position the portfolio for success in all market environments, but specifically for the future, because that's what we specialize in. Well, thank you นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ถามนะครับมุมมองว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลังหรือเปล่านะครับซึ่งทางด้านของคุณทอมก็อธิบายเพิ่มเติมบอกว่าจริงๆมีโอกาสในเชิงของการที่มิสเตอร์มาร์เก็ตหรือว่าหมายถึงว่าคนในตลาดเนี่ยมองในภาพลักษณะแบบนั้นแล้วไอตัว probability หรือว่าความน่าจะเป็นที่อาจจะต้องมีการลดดอกเบี้ยของเฟดในช่วงปีหน้าปี 2024 เนี่ยอันนี้เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ตามสิ่งที่คุณทอมพยายามอยากจะบอกก็คือว่าโอเคการคาดการณ์ก็คือเรื่องหนึ่งซึ่งไม่มีใครทราบถูกไหมฮะเพราะมันจะเป็นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่เราบอกว่าเฮ้ยมันพีคแล้วนะครับมันอาจจะเริ่มชะลอลงมาแล้วก็จริงแต่มันมีโอกาสที่กลับขึ้นไปอีกไหมมันสตั๊บเบิ้ลหรือเปล่ามันดื้อหรือเปล่านะฮะมันอาจจะเด้งกลับขึ้นไปอีกก็ได้ซึ่งถ้ามันเด้งกลับขึ้นไปแน่นอนมันก็จะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเฟดอีกทีหนึ่งว่าอาจจะต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยไหมซึ่งสิ่งที่คุณทอมพยายามจะอธิบายขยายความก็คือว่าเขาพยายามจะมองหาโอกาสในการลงทุนเพราะเขาลงทุนระยะยาวนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นภาพระยะสั้นแล้วก็ภาพระยะกลางมันก็จะมาเหมือนกับว่ามากวนใจนะสร้างความผันผวนกับสินทรัพย์ต่างๆนะเป็นเนืองๆอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติอันนี้เราต้องทำความเข้าใจแต่ทีมของคุณทอมเองเนี่ยก็จะสามารถที่เข้าไปหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนเพราะลงทุนระยะยาวทำให้มุมมองเนี่ยมันอาจจะต่างกันกับพวกเราที่เราหวังว่าอยากจะลงทุนระยะสั้นให้มันได้กำไรใช่ไหมฮะในช่วงที่มันตลาดขึ้นเราก็ดีใจช่วงตลาดลงเราก็อาจจะเสียใจนะครับแต่ว่าเขาลงทุนระยะยาวเสร็จปั๊บเขามองเกมออกนะว่าเฮ้ยถ้ามองยาวอันนี้คือโอกาสในการเข้าไปลงทุนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่อธิบายเสริมนะครับสำหรับการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ที่เต็มไปด้วยความผันผวนนะครับ so เดี๋ยวคำถามต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการยกตัวอย่างละนะครับว่าบริษัทที่เขาเข้าไปลงทุนตอนคีโนตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับเขาอธิบายตัว Nike ใช่ไหมครับว่ามันมีโอกาสในการเข้าไปลงทุนและสร้างความยั่งยืนในมุมไหนมิติไหนบ้างนะครับแต่เดี๋ยวลองถามดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า so you mentioned about the Nike as the example of the stocks in your portfolio. Anything else you would like to give the examples to the audience? Sure. There's maybe one more example that I think illustrates the way that we think about the sustainable business advantage as a differentiated lens that helps us find great companies that the rest of the market may not appreciate the same way. And so an example is Chipotle. And by the way, every single company that we own in the portfolio has to have at least one of those three sustainable business advantages that I mentioned: revenue, cost improvement, and enhanced franchise value.
but there are a number of companies that have 2 or 3. Nike is a great example of a company that has all 3, but Chipotle is another company, a Mexican restaurant chain in the United States that has done a phenomenal job of basically creating an entire new category of restaurants in the United States. Everybody knows fast food. Fast food is inexpensive, low quality ingredients, and it's typically very unhealthy. And then there's fine dining, where you sit down at a table and a waiter or waitress comes and serves you. Chipotle basically created a new category in the middle that's called fast casual, where it's much better and nicer than fast food, where you'll see people in business suits having business meetings at a Chipotle, which you would never see at a McDonald's in the United States. But it's also quite a bit more affordable and casual than fine dining. And this model has really focused on sustainable, locally sourced, organic ingredients that are healthy, that are fresh, and that are available at a very affordable price. And that has created a tremendous amount of brand loyalty. So when we think about sustainable business advantages, right, the first is the product and service that they offer. Chipotle and the product that they offer, the food that they offer, is sustainable. And that is something that is very appealing to consumers in the United States. So that has been a big part of the revenue growth story. But Chipotle has also done a phenomenal job of enhancing operational efficiencies by lowering costs and then being able to pass those costs on to customers during periods of inflation like we have right now. And then the third aspect, the enhanced franchise value, right? Nike is one of the most powerful, Chipotle, is one of the most powerful brands in the US restaurant scene right now. And customers gravitate to Chipotle, and they are very loyal customers and are repeat customers, where many of these customers will shop at Chipotle 2 or 3 times a week. They'll have it for lunch, and then they'll have it for dinner with their kids later, because there are so many menu options based on just 56 ingredients that can be put into lots of different formats to give a lot of variety, to appeal to lots of different types of consumers. And so Chipotle has been a really great, it's been one of our top performing stocks. And it's a company that a lot of other growth managers would have missed because they didn't understand perhaps some of these unique aspects of Chipotle's business that are helping to drive that alpha story on a forward-looking basis. All right, thank you. นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ให้คุณทอมยกตัวอย่างนอกเหนือจาก Nike นะครับว่าหุ้นที่อยู่ในพอร์ตแล้วก็เข้าเกณฑ์นะครับทั้งในมุมของตัวคุณภาพนะครับแล้วก็ valuation แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ sustainable business นะครับว่ามันมีความยั่งยืนในมิติไหนบ้างซึ่งเขาก็เข้าไปดูนะครับโอเค Nike อันนี้ทุกคนไม่เถียงอยู่แล้วนะครับอันนี้ผ่านเกณฑ์ทุกหมดเลยนะครับถ้าเป็น Chipotle นะครับคือคนไหนที่ไปที่อเมริกาเนี่ยผมว่าต้องเคยทานแน่นอนต้องเคยเห็นแน่นอนนะครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า1นะครับตัว revenue ตัวรายได้ของเขาก็เติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเกณฑ์ที่2นะครับคือมีวิธีนะครับในเรื่องของการที่จะลดหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็ลดต้นทุนไปในตัวซึ่งในท้ายที่สุดเดี๋ยวไอ้ตัว margin มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับส่วนที่3ก็คือไอ้ตัว franchise value นะครับหรือว่าตัวมูลค่าแบรนด์นั่นแหละนะครับถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆมันก็มีโอกาสที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคตด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างของหุ้นที่หลายคนอาจจะไม่ได้มองเห็นหมายถึงว่า fund manager จาก house อื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มองเห็นนะครับแต่ว่าเขาเข้าไปดิกดาวเข้าไปวิเคราะห์เลยว่ารายละเอียดเนี่ยทำไมหุ้นตัวนี้มันถึงน่าสนใจยกตัวอย่างอันนี้เป็นร้านอาหารเม็กซิกันนะครับที่อยู่ทางฝั่งของอเมริกาโอ้โหเยอะสาขานี่เยอะมากคือถ้าสมมุติเราไปที่อเมริกานะครับมันก็จะมีฟาสต์ฟู้ดเยอะนั่นคือเทียร์หนึ่ง
นะครับแล้วไฟน์ไดนิ่งโอ้โหหรูหรามากๆเลยนะครับนั่นก็คือเทียร์บนนะครับแต่เขามองหาช่องว่างทางการตลาดเจอคืออยู่ตรงกลางนะครับคืออาหารก็ยังมีเหมือนกับว่าสุขภาพดีนะครับวัตถุดิบนี่เยี่ยมนะครับแต่ราคาก็ยังไม่ได้แพงจนเกินไปคนอเมริกันที่อาจจะเป็น business ที่เข้าไปพูดคุยในเรื่องของธุรกิจก็ไปที่ร้านนี้ก็ได้เหมือนกันฉะนั้นเขาเจอจุดที่สร้าง value ให้กับทางด้านของคุณลูกค้าได้นะฮะตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้ว่างั้นเถอะนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยถามว่าเขาสร้างความยั่งยืนในมิติไหนที่เขาชอบนะครับที่คุณทอมแล้วก็ทีมงานเนี่ยชอบนะครับยกตัวอย่างเช่นตัววัตถุดิบเนี่ยก็ต้องเป็นแบบของโลคอลนะฮะของที่อยู่ในท้องถิ่นนะต้องสดใหม่นะครับต้องเจ๋งมากนะครับแล้วก็ช่วยคนในท้องถิ่นอะไรต่างๆมันก็เป็นการสร้างความยั่งยืนอย่างหนึ่งแล้วพอไซส์ของธุรกิจของเขาประมาณนึงเนี่ยมันก็ได้เรื่องของตัวการประหยัดต่อขนาดนะครับต้นทุนอะไรต่างๆมันก็ถูกลงแถมมี process มีเรื่องของกระบวนการในการผลิตที่มีการเพิ่มประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลานั่นก็แปลว่าต้นทุนของเขาเนี่ยจะถูกกว่าเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเดียวกันสิ่งที่เขาสร้างความยั่งยืนอีกมิติหนึ่งคือไปลดราคาหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าขายสินค้าอาหารในราคาที่เมนูราคาถูกมากถ้าเทียบกับในช่วงที่อัตราเงินเฟ้อที่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเจอตอนนี้โอ้โหของแพงทั้งแผ่นดินพูดถึงอเมริกานะครับแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยนะฮะคือเขาก็มองเห็นโอกาสในการลงทุนในณเวลาแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างที่หลายคนมองข้ามแต่เขาเข้าใจแล้วพอมันเหมือนกับว่ามันมีการปรับฐานลงมาปั๊บก็เข้าไปลงทุนอันเนี้ยคือจุดที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะนำเสนอด้วยนะฮะโอเคนะครับสำหรับในช่วงต่อไปเนี่ยก็จะเรียนสอบถามเพิ่มเติมว่าแล้วระยะเวลาในการถือครองล่ะแต่เดี๋ยวถามก่อนนะครับว่ามีตัวหุ้นตัวอื่นที่อยากจะแชร์หรือเปล่านะครับ Anything else you would like to share in terms of the stocks in your portfolio or we can move on to the next question Happy to move on to the next question, but I just want to emphasize that there are a lot of very, in our view, attractive secular growth trends that we have really good exposure to, where we think we own the companies that are going to be the leaders of some of these big mega trends that are going to drive our economy into the future. Chipotle, sustainable foods. Nike, they focus on apparel. But we have a lot of healthcare companies that are specializing in the next generation of treatments. These are the same companies that helped develop the vaccines that we all used, right? We have companies in the information technology sector that are specializing in semiconductors, that are driving cloud transformation, that are enabling 5G networking on your cell phone pretty much anywhere in the world at this point. We have companies that are revolutionizing financial technology to bring really powerful and sophisticated financial tools to parts of the world that have historically been excluded from those types of economic tools of empowerment. It's really exciting for us because we aren't reliant on one or two different growth trends. There are several different drivers that we believe can lead us into the future, and the companies that we own, we believe, are the ones that are going to be at the leading edge of that next future, which is really exciting for us. Well, thank you very much พอฟังแบบนี้จริงๆอยากจะกดซื้อเลยนะฮะ คือโอเคเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยกตัวอย่าง Nike นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความยั่งยืนทางฝั่งของเสื้อผ้านะฮะแล้วก็อาหารเมื่อกี้ Chipotle นะครับก็เป็นอาหารแต่ก็เป็นความยั่งยืนเหมือนกันแต่คุณทอมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่นี้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่นี้มีอีกหลากหลายอุตสาหกรรมเรื่องของสุขภาพเรื่องของผลิตวัคซีนนะครับพวกบริษัทเทคโนโลยีต่างๆที่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่ไปตอบโจทย์ทางการแพทย์สำหรับพวกเราในอนาคตซึ่งเทรนด์นี้ยังไงก็มาถูกไหมครับเรื่องของ finance นะครับเรื่องของวงการทางการเงินก็มีเหมือนกันเรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทางฝั่งของการเงินก็มีและสามารถสร้างความยั่งยืนได้ด้วยนะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลเมื่อสักครู่นี้ผมก็เลยแซวเล็กน้อยนะครับบอกอันนี้น่าลงทุนแล้วแหละนะครับน่ากดซื้อมากๆนะครับสำหรับเมกะเทรนด์ต่างๆนะครับที่เขามองเห็นนะในภาพการเติบโตระยะยาวๆด้วยนะครับโอเคนะครับ so let's move on to the next question. So, what would be the recommendation to hold this fund
in their portfolio, given that some of the audience might already hold some KUSA in their portfolio at the moment for a while? It's a good question. We have a bias because we manage this portfolio for a long-term horizon. We are managing this portfolio for success on a forward 4 to 6 year investment horizon because we acknowledge that it's very difficult. If you want to invest in the company that is doing well today, the likelihood that that company, based on the valuation that it trades at, is going to continue that growth, it's very hard to predict. And so we think it's important to have a longer term orientation because truthfully, the market is going to swing back and forth probably for the next couple of quarters. And that's going to create some really unique opportunities for us as managers and for you all as investors. But as we think about when that is going to pay off, it'll typically take 3 years at least for that thesis to start, we think, working in a very meaningful way. But we've been managing this strategy for 13 years. So we're constantly refreshing the portfolio such that we have companies that are in various stages. So we're doing a lot of that management ourselves, but we still think that having a long-term orientation is beneficial to our clients. And that's how we manage the portfolio on your behalf. ครับthank you นะครับเมื่อสักครู่นี้สอบถามคุณทอมเพิ่มเติมนะครับว่าแล้วระยะเวลาในการถือครองนะครับสำหรับกองนี้เนี่ยควรจะถือสักเท่าไหร่อย่างไรนะครับเพราะว่าบางท่านผมก็จะว่าก็น่าจะถือมาสักระยะหนึ่งละนะครับทีนี้คำตอบของคุณทอมก็คือว่ามันอาจจะ bias สักเล็กน้อยนะครับในเชิงที่บอกว่ามุมมองของการลงทุนของ fund manager ของกองนี้เนี่ยด้วยประสบการณ์กว่า10 กว่าปีเนี่ยนะครับสิ่งที่เขามองคือเขามองภาพระยะยาวนะครับไอ้ระยะสั้น 4-6 ควอเตอร์ 4-6 ไตรมาสเนี่ยไม่ว่ากันนะครับมันก็จะสวิงไปสวิงมานะครับขึ้นลงอะไรว่านไปตามมิสเตอร์มาร์เก็ตตามทิศทางของตลาดหรือความผันผวนแต่เขามองภาพระยะยาว 4-6 ปีเพราะฉะนั้นมองเห็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนแน่ๆอันนี้คือเมสเสจเดิมเลยนะครับทีนี้สิ่งที่เขาอยากจะให้มองอีกนัยยะหนึ่งจริงเขาเข้าไปลงทุนในหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ในไซเคิลที่แตกต่างกันไปบางตัวมันอาจกำลังจะเทคออฟก็ได้บางตัวมันอาจจะต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะสักเล็กน้อยก่อนที่มันจะไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถือสัก3 ปีเนี่ยหรือถ้าให้ดีนะ 4-6 ปีเนี่ยกำลังจะดีมากนะครับเพราะว่าหลายๆตัวมันก็อยู่ในไซเคิลที่มันกำลังจะกินคำใหญ่ๆในช่วงวัฏจักรของการทำธุรกิจของเขาเองฉะนั้นเราต้องอยู่ให้ถึงนะครับในช่วงที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ว่างั้นเถอะนะครับสำหรับหุ้นแต่ละตัวที่เข้าไปลงทุนด้วยนะครับและสำหรับในช่วงต่อไปก็จะเรียนสอบถามทางด้านของคุณวีรพลเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านไหนแขกผู้มีเกียรติท่านไหนถ้าหากว่าฟังดูแล้วนะครับมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเขียนใส่กระดาษนะครับแล้วเดี๋ยวส่งให้ทางทีมงานที่อยู่บริเวณด้านข้างนี่สุดหล่อของเราเนี่ยนะครับก็สามารถส่งได้นะครับแล้วเดี๋ยวทางทีมงานก็จะส่งมาให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนสอบถามคุณวีรพลนะครับว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงมีการเปลี่ยน Master Fund นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญคือมีเกณฑ์ในการคัดเลือกอย่างไรเพราะพอฟังดูแล้วโอ้โหนี่ว้าวมากนะครับครับผมก็ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับว่าทำไมทาง KSet ถึงมีการเปลี่ยน Master Fund นะครับขอเรียนแจ้งก่อนเลยว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนนะครับมีอะไรบ้างครับในประเด็นแรกนะครับจุดที่เราเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนเราเปลี่ยนกองทุนหลักนะครับของเดิมเนี่ยกองทุนหลักหรือว่าตัว Master Fund ของเรานะครับเป็นบริหารโดย Morgan Stanley นะครับชื่อกองคือ Morgan Stanley US Advantage Fund นะครับเราเปลี่ยนในกองทุนใหม่นะครับคือในชื่อของ Brown Advisory US Sustainable Growth Fundนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนตัว Master Fund นะครับอย่างที่2นะครับที่เราเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตัวดัชนีชี้วัดนะครับจากเดิมเนี่ยที่เป็นดัชนี S&P 500นะครับเราเปลี่ยนมาใช้เป็นผลการดำเนินงานของตัวกองทุนหลักหรือว่าผลการดำเนินงานของตัว Brown Advisory นั่นเองนะครับอันนี้เป็น2ตัวคีย์หลักนะครับที่เรามีการเปลี่ยนในแง่ของตัวกองกลุ่ม KUSA นะครับกอง KUSA กองไหนบ้างนะครับที่ได้รับผลกระทบปัจจุบันเนี่ย KUSA เรามีซีรีส์ทั้งหมดอาจจะมี4กองนะครับกองที่เป็นclass accumulation นะครับหรือถ้าขึ้นบนจอเนี่ยก็คือเป็นขีด A วงเล็บ A นะครับคลาสที่เป็น dividend ขีด A วงเล็บ D นะครับ
กองที่เป็นเพื่อการออมนะครับตัว SSF และกองที่เป็น RMF นะครับอันนี้ก็จะเป็น4กองที่จะได้รับในเรื่องของการเปลี่ยนตัว Master Fund นะครับทีนี้มาตอบคำถามนะครับว่าแล้วทำไมทางบลจ.กสิกรไทยนะครับถึงตัดสินใจเปลี่ยนกองทุนหลักจาก Morgan Stanley ให้เป็นกองของ Brown Advisory นะครับผมขอแยกมาเป็น4คีย์หลักนะครับคีย์ที่1เนี่ยก็คือเรื่องของ performance นะครับเรายอมรับเลยนะครับว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาช่วงที่ตลาดอเมริกาเนี่ยมีความผันผวนสูงมากนะครับช่วงที่หุ้น growth ถูกโรเตทออกไปเป็นหุ้นกลุ่ม value นะครับกองของ Morgan Stanley เนี่ย performance ทำได้ไม่ดีนะครับเมื่อเทียบกับตัว benchmark ของเขาเองนะครับและเทียบกับตัว peers อื่นๆเราก็เห็นข้อมูลตรงนี้นะครับซึ่งเราก็มีการเข้าไปคุยกับทางผู้จัดการกองทุนนะครับหรือว่าทีมงานของ Morgan Stanley เนี่ยเราติดตามมาเรื่อยๆนะครับพยายามทำความเข้าใจว่าแนวคิดในการลงทุนของเขาเป็นยังไงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย result นะครับ is matter นะครับคือตัวผลตอบแทนเนี่ยมันได้ไม่ใช่ตามที่เราคาดหวังไว้นะครับไม่ใช่ตามสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นนะครับอันนี้ก็เป็น1คีย์ที่เราใช้ในการตัดสินใจนะครับคีย์ที่2นะครับเรื่องของสไตล์การลงทุนพอร์ตการลงทุนเนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับหรือถ้าเราพูดภาษาอังกฤษทับศัพท์ไปเนี่ยมีการเกิดคำว่า style drift นะครับ style drift คืออะไรนะครับกองของ Morgan Stanley เนี่ยมันควรจะเป็น US large cap growth นะครับความหมายคือว่าลงทุนในหุ้นอเมริกาหุ้นที่เป็นขนาดใหญ่และเป็นหุ้น growth นะครับแต่ในระยะ2ปีที่ผ่านมานะครับเราเริ่มเห็นการเพิ่มน้ำหนักในกลุ่มที่เป็น mid cap ขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับการเพิ่ม mid cap เข้ามาแน่นอนนะครับหุ้นมัน 100% เนี่ยถ้าเรามีหุ้นเป็น large cap อยู่แล้วเราต้องการเพิ่ม mid cap แปลว่าเราต้องมีการขายบางส่วนออกไปนะครับซึ่งส่วนที่เขาขายไปเนี่ยก็เป็นหุ้นที่เป็นตัว large cap นะครับแปลว่าน้ำหนักจากเดิมในพอร์ตนะครับที่มีตัว large cap เป็นส่วนใหญ่นะครับประมาณ 80-90% ของพอร์ตมันโดนลดทอนลงมานะครับซึ่งในบางช่วงเนี่ยตัว mid cap ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ40%กว่าแปลว่ากองนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคาแรคเตอร์มันจะเป็นหุ้น large cap อยู่นะครับแต่มันมีความเสี่ยงในเรื่องของตัว mid cap เพิ่มขึ้นมานะครับบางท่านอาจจะสงสัยแล้วการเพิ่ม mid cap ขึ้นมาเนี่ยมันกระทบกับพอร์ตยังไงนะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับหุ้น mid cap เนี่ยอาจจะมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าหุ้น large cap แน่นอนนะครับด้วยธุรกิจที่มันเล็กกว่าโอกาสการเติบโตในแต่ละช่วงเนี่ยเวลามัน growth potential growth มันก็เยอะกว่านะครับแต่สิ่งที่เราเห็นในตลาดโดยเฉพาะในช่วงตลาดขาลงเนี่ยมันแลกมาด้วยความผันผวนนะครับถ้าไปดู NAV ของ KUSA ในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นบางวันว่ามันอาจจะบวกขึ้นไป 5-6% นะครับในขณะเดียวกันก็เราก็เจอวันที่มันลบไป 5-6% เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดจากคาแรคเตอร์ของพอร์ตที่มันมีตัว mid cap เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสไตล์ดริฟต์นะครับซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดในกองทุนที่เราเข้าไปลงทุนนะครับเราต้องการให้กองเราเนี่ยเป็น large cap นะครับสร้าง sustainable สร้าง stable return ให้กับผู้ถือหน่วยทุกๆคนนะครับแล้วก็พาร์ทสุดท้ายนะครับเมื่อเอา combination ทั้งในแง่ของผลตอบแทนที่มันไม่ดีนะครับตัว style drift ตัว mid cap ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะครับในช่วงตลาดขาลงก็คือตัว drawdown หรือว่าการปรับตัวลดลงจากจุดพีคนะครับกองของ Morgan Stanley เนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างลึกนะครับตัวตลาดอาจจะลงมาประมาณ30%กว่าในกลุ่ม growth นะครับกองของ Morgan Stanley ลงไปประมาณดับเบิลของตัวตลาดขึ้นไป 50-60% ซึ่งเรามองว่ามันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราควรจะหาพิจารณากองทุนหลักใหม่ที่มันจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เราต้องการอยู่นะครับก็เป็นที่มาของการเปลี่ยนจากตัว Morgan Stanley มาสู่ Brown Advisory ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณวีรพลคือเท่ากับว่าตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือสไตล์ของ K Asset เองเนี่ยเวลาที่เรามองดูแลเราก็จะประเมินเป็นระยะอยู่เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะ Master Fund เนี่ย performance เป็นอย่างไรนะครับเขาทำถูกสไตล์หรือนโยบายในการลงทุนเป็นอย่างไรก็ประเมินให้เรานี่แสดงว่าเขาดูแลผลประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหมายถึงว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนะฮะติดนิดนึงครับขออภัยนะครับโอเคนะครับสำหรับนะฮะตัวกองนี้นะครับนอกจากความหล่อเหลานะฮะของคุณทอมแล้วนะฮะมีสเปคอะไรที่พอดูแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งของตัวบราวน์เนี่ยนะครับ advisory เนี่ยเขาดูมีเสน่ห์เมื่อเทียบกับทางฝั่งของ Morgan Stanley นะครับแล้วก็ดูแล้วมันมีความได้เปรียบนะมีสไตล์ในการลงทุนในรูปแบบไหนที่โดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับกองเดิมครับก็เรามาดูนะครับบนคาแรคเตอร์อีกที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับ Morgan Stanley เนี่ยเขาเป็น US large cap นะครับแต่เขามีทั้ง large cap แล้วก็มี mid cap blend เข้ามานะครับกองของ Brown เนี่ยคาแรคเตอร์เขาคือเป็น large cap เพราะฉะนั้นมันตรงกับความตั้งใจเดิมของเรานะครับในการตั้งกอง KUSA ขึ้นมาซึ่งเป็น large cap growth focus นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับที่
มองก็เป็นข้อได้เปรียบก็ได้นะครับก็คือลักษณะการบริหารของเขาเนี่ยเขาเป็นหุ้นที่เป็น high conviction นะครับมีหุ้นไม่เยอะมี 30-40 ตัวซึ่งคงสไตล์เดิมคล้ายๆกับ Morgan Stanley แต่ความแตกต่างก็คือในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงการเอาหุ้นเข้ามาในพอร์ตเนี่ยนะครับเขาจัดน้ำหนักยังไงกองของบราวน์นะครับถ้าเมื่อกี้ใครดูตอนที่เขาโชว์ทั้งพอร์ตนะครับจะเห็นว่าตัวที่มีน้ำหนักต่ำสุดเนี่ยมีน้ำหนักในพอร์ตประมาณ 1.6% นะครับตัวที่สูงสุดคือ Microsoft มีน้ำหนักประมาณ 5.1%ความหมายตรงนี้ผมพยายามมาสื่อก็คือหุ้นทุกตัวในพอร์ตของเขานะครับมีความหมายนะครับไม่มีตัวไหนที่ก็ถือแค่ 0 กว่า%คือมีไว้ในพอร์ตติดพอร์ตไว้แต่ว่าไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้การกระจายความเสี่ยงก็คือถึงแม้ตัวที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดการเคลื่อนไหวนะครับการพัฒนาการของบริษัทนั้นมีผลกระทบต่อพอร์ตแน่ๆในขณะเดียวกันนะครับตัวที่เขามี conviction มีความมั่นใจมากๆเขาก็ไม่ได้ take risk เยอะเกินไปนะครับให้น้ำหนักประมาณ 5% อาจจะมีปรับตัวขึ้นไปบ้างนะครับตามภาวะตลาดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นไปเยอะๆเขาก็จะ trim นะครับ take profit แล้วก็ปรับน้ำหนักลงมาให้อยู่ในกรอบ 1-5% เพราะฉะนั้นในช่วงที่ตลาดดีๆนะครับหุ้นตัวที่เขาให้น้ำหนักเยอะๆมันก็จะสร้างผลกระทบต่อพอร์ตได้ชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันในช่วงที่ตลาดมันไม่ดีนะครับการให้น้ำหนักของหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเยอะเกินไปอาจจะทำให้พอร์ตเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขา manage ในระยะ 1-5% เนี่ยก็เป็นคาแรคเตอร์ที่เราค่อนข้างชอบนะครับในระยะยาวการลงทุนเนี่ยจะทำให้ตัว NAV มันมีความเสถียรมากขึ้นในขณะเดียวกันการเลือกหุ้นที่ถูกตัวถูกประเภทถูกช่วงเวลานะครับก็จะช่วยให้พอร์ตเนี่ยสามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตัวการกระจายตัวพอร์ตการลงทุนนะครับพอร์ตนี้ไม่ได้ concentrate รายเซกเตอร์มากเกินไปนะครับมีการกระจายในส่วนหลายๆเซกเตอร์นะครับอย่างที่คุณทอมเรียนไปเขามีหลายๆธีมนะครับ IT เป็นพอร์ตที่เขาเน้นเยอะที่สุดในปัจจุบันตามมาด้วย Healthcare แล้วก็มีส่วนของ Financial นะครับบางท่านฟัง Financial อาจจะตกใจไปถือลงทุนในกลุ่มของธนาคารหรือเปล่านะครับจะบอกว่าพอร์ตนี้ไม่มีธนาคารใน US อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าตอนนี้ที่มี headline ว่าธนาคารของหลายๆตัวของอเมริกาเนี่ยมีปัญหานะครับพอร์ตนี้ไม่มีนะครับ Financial ที่เขาถือเนี่ยเป็นพวกของ Financial Service ทั้งนั้นนะครับเป็นนวัตกรรมทางการเงินอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าเราจะมาดูเนี่ยก็คือด้านของ consistency นะครับในช่วงตลาดขาขึ้นเขาทำได้ดีนะครับเขา outperform ตัวดัชนี S&P 500นะครับเขาปรับตัวขึ้นมาได้เหนือกว่าตัว peers อื่นๆของเขานะครับเขาอยู่ในกลุ่มของ top performance เวลาช่วงตลาดขาขึ้นแต่ตรงนั้นไม่ใช่แค่จุดเดียวนะครับที่เราให้ความสำคัญเราต้องมาดูว่าแล้วในภาวะตลาดขาลงในภาวะที่มีความผันผวนสูงนะครับพอร์ตนี้สามารถรองรับตรงจุดนั้นได้นะครับซึ่งทางคุณทอมเนี่ยก็อธิบายไปแล้วนะครับ upside capture เขานะครับทำได้ดีเทียบเท่ากับตัวภาวะตลาดแต่ว่าจุดที่เขาทำได้ดีมากๆก็คือช่วงในภาวะตลาดขาลงนะครับหรือที่เรียกว่า downside capture นะครับเวลาตลาดลงถ้าเราลงน้อยกว่าตลาดนะครับเราก็จะ safe buy ซึ่งตรงนี้เนี่ยในช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะดูไม่มีนัยยะนะครับแต่ถ้าเราดูภาพยาวๆเราดู strategy ของเขายาวๆเนี่ยผมฉายภาพนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับเราจะเห็นเลยว่าเขาสามารถที่จะทำผลตอบแทนระยะยาวได้ดีกว่าตัว S&P 500 ค่อนข้างมากนะครับในช่วงที่ตลาดขาขึ้นเขาทำได้ดีเทียบเท่ากับกองมาสเตอร์หลักของเรานะครับตัว Morgan Stanley แต่ว่าในช่วงตลาดขาลงนะครับในปี 2021-2022 ที่เราเห็นดัชนี S&P ปรับตัวลดลงมากองนี้ถามว่าลดลงไหมลดลงนะครับแต่อยู่ในระดับที่เรายอมรับว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้เป็นจุดแข็งของเขานะครับที่เรามองว่าในระยะขาขึ้นทำได้ดีขาลงทำได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เข้ามาอยู่กับเราเนี่ยหนึ่งก็คือภาวะในช่วงตลาดผันผวนนะครับเราไม่ต้องตกใจกับมันมากกองอาจจะลงนะครับแต่ลงในระดับที่เราคิดว่ายอมรับสำหรับนักลงทุนทุกฝ่ายได้นะครับในขณะเดียวกันพอขึ้นแล้วเราต้องขึ้นตามตลาดและถ้าดีกว่านั้นทำขึ้นได้ดีกว่าตลาดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น2คีย์หลักนะครับที่เราคิดว่าเขาทำได้ดีนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับที่คุณทอมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ sustainable business advantage นะครับการเลือกหุ้นในพอร์ตเนี่ยแน่นอนว่า fund manager ทุกคนนะครับที่เป็นกอง active management เนี่ยเขาพยายามเน้นหาตัวที่ดีที่สุดเข้ามาในพอร์ตอยู่แล้วนะครับแต่สไตล์การเลือกหุ้นแต่ละ manager เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่เราชอบของทาง Brown Advisory เนี่ยคือ philosophy ปรัชญาการลงทุนของเขาเนี่ยชัดเจนว่าบริษัทนั้นนะครับคำว่าเติบโตนะครับเติบโตมาจากอะไรนะครับเรามองระยะ3 ปี 5 ปี 7 ปีข้างหน้าแล้วคาแรคเตอร์ที่ทำให้เขาเติบโตเนี่ยก็คือตัว sustainable business advantage หรือว่าตัว SBA นะครับซึ่งเราสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับอย่างที่คุณทอมยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะครับทั้ง Nike ทั้ง Chipotle แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าแนวคิดในเรื่องของการเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ตเนี่ยเขามองค่อนข้างขาดเขามองเห็นเลยว่าตัวนี้เลือกเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันโตดีอย่างเดียวในช่วง 1-2 ปีข้างหน้า
เราจะมั่นใจได้ไหมว่าในระยะ3ปี5ปี7ปีข้างหน้าเขายังโตได้อยู่แล้วมันมาจากไหนนะครับนี่คือสิ่งที่เราชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมกองนี้เนี่ยเราถึงว่าคัดเข้ามาเป็นกองทุนที่เราชอบแล้วก็เข้ามาแทนตัว Morgan Stanley นะครับถ้าเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับในเรื่องของความ consistency เนี่ยผมอยากโชว์ให้ดูนะครับกราฟทางด้านขวาเป็นกราฟผลตอบแทนรายปีนะครับเมื่อเทียบกับดัชนี S&P 500จะเห็นว่าแทบจะทุกๆปีนะครับเขาสามารถที่จะ outperform ตัวดัชนี S&P 500 ได้นะครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับถ้าเทียบกับตัว Morgan Stanley แล้วเขาก็ outperform ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็น combination ของสิ่งที่เราคาดว่าเขาจะทำได้ดีในระยะยาวนะครับแล้วก็สามารถสร้าง value ให้กับผู้ถือหน่วยทุกๆคนของกองทุน KUSA ได้ครับครับขอบคุณมากนะครับเมื่อสักครู่นี้จริงๆก็มีคำถามขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็เป็นคำถามเดียวกันกับที่เราจะสอบถามทางด้านของคุณวีรพลด้วยนะครับว่าแล้วผลกระทบต่อคุณลูกค้าเนี่ยมีในมิติไหนบ้างนะครับแล้วก็ในเชิงของการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรนะครับครับในแง่ของการเปลี่ยนกองทุนหลักนะครับเราเริ่มดำเนินการไปแล้วมีผลตั้งแต่วันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยที่ผู้ถือหน่วยของกองทุน KUSA ทุกท่านเลยนะครับไม่ต้องมีการทำอะไรนะครับเรามีการเปลี่ยน Master Fund ตรงนี้ทุกอย่างอัตโนมัตินะครับไม่ได้ involve ในแง่ของทางผู้ถือหน่วยต้องมีการส่งคำสั่งหรือต้องมีการทำอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างทาง KUSA ดูแลให้หมดแล้วนะครับทีนี้ถ้าในด้านของผลกระทบนะครับนอกเหนือจากที่ผมเรียนไปก่อนหน้านี้หนึ่งก็คือเรามีการเปลี่ยน Master Fund นะครับจาก Morgan Stanley มาเป็น Brown Advisory เรามีการเปลี่ยนตัวดัชนีชี้วัดจาก S&P 500นะครับมาเป็นผลการดำเนินงานของตัว Brown Advisory นะครับมีอะไรอีกบ้างที่เปลี่ยนนะครับเป็นเรื่องของการคำนวณตัว NAV นะครับจากเดิมเนี่ยเราคำนวณวันที่ T บวก1นะครับ T คือวันที่ส่งคำสั่งนะครับเราคำนวณวันที่ T บวก1แล้วผู้ถือหน่วยโดยทั่วไปเนี่ยจะเห็น NAV ประกาศวันที่ T บวก2นะครับบนกองของ Brown Advisory เนี่ยตั้งแต่วันที่16ที่ผ่านมานะครับการคำนวณเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น T บวก2นะครับเพิ่มไป1วันแล้วก็เราจะเห็นการประกาศ NAV จาก KSET เนี่ยเป็น T บวก3นะครับแต่ถ้าถามว่าแล้วในแง่ของการส่งคำสั่งของลูกค้าทุกท่านมีได้รับผลกระทบไหมไม่ได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะในฝั่งทุกท่านที่ส่งคำสั่งขายเนี่ยเรายังคืนเงินนะครับภายในวันที่ T บวก4เหมือนเดิมตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการระยะเวลาการส่งคำสั่งช่วงเวลาการส่งคำสั่งทุกอย่างเหมือนเดิมและตัวค่าฟรีการเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ขอให้สบายใจได้นะครับทีมงานของทาง KSET ก็พยายามดูแลในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับให้กระทบกับผู้ถือหน่วยทุกท่านให้น้อยที่สุดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการเปลี่ยนเป็น Brown Advisory นะครับเราก็คาดหวังว่าในระยะยาวนะครับเราจะสามารถทำตัว performance กลับคืนมาจากปีที่แล้วนะครับที่มันปรับตัวลงไปค่อนข้างลึกค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับภาวะตลาดปัจจุบันนะครับเราค่อนข้างมองว่ามันสอดคล้องกับกลยุทธ์ของทาง Brown นะครับมีแนวคิดปรัชญาการลงทุนรวมถึงการคัดเลือกพอร์ตเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้return นะครับที่มันปรับตัวลดลงไปในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็เราคาดหวังว่าระยะยาวเนี่ยจะทำผลตอบแทนได้ดีอย่างต่อเนื่องครับครับขอบคุณมากนะครับคือถ้าติดกระดุมเม็ดแรกถูกเนี่ยครับปรัชญาในการลงทุนถูกต้องปั๊บต่อให้มันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาได้นะครับนั่นคือความคาดหวังนะครับโอเคนะครับ let's move on to the Q&A sessions so we got some of the questions from the floor ท่านไหนถ้าว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเขียนใส่กระดาษนะครับแล้วก็ส่งให้ทางทีมงานได้นะครับโอเค so let's see the first question I'm inspired by Brown's advisory ESG philosophy.So can you say something more about innovation? You said you don't own Tesla, Netflix, and Facebook, Meta, which appears to be new economy stocks, right? So how do you pick which technology or innovation to combine with your ESG filter criteria? Thank you. That's a very good question. First of all, I want to be very clear that we are not rules-based investors. เป็นคำเตือนเวลาเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะครับ I gave a bad answer. I don't know. That we don't use fundamental screening to narrow the universe, and we don't use ESG screening to narrow the universe. ESG for us is value additive.As an input into the investment decision-making process that we believe helps make better informed investment decisions.
In other words, we incorporate ESG not because it makes us feel good, but because we think it leads to better informed decisions that can lead to better investment outcomes. So ESG is very important data for us to incorporate into our bottom-up fundamental decision-making process. Now, the question about the new economies and the companies that are potentially going to be driving that, I'll give you one example that hopefully helps to illustrate how it is we think about investing in the future. And that example is Tesla. Tesla is a company we do not own. But Tesla is part of the revolution in electric vehicles. And Tesla has a bit of a first mover advantage. They have a little bit of a head start on all of the other companies that are now coming out with electric vehicles. But Tesla's stock has been very volatile. There are a lot of risks associated with Tesla. And in our view, we don't think Tesla has a strong enough competitive advantage to hold off the companies like Ford or Volvo or every single other car company that's now coming out with electric vehicles. But we do recognize that electric vehicles, that is a very compelling secular growth trend. That is something that is going to be driving the growth in the US auto market for the years to come. And so why don't we own Tesla? And the reason is because we are able to own companies like the semiconductor companies that are creating the chips that are used to power electric vehicles, such that those companies benefit regardless of who ends up winning the race between Tesla and Ford and Mercedes and Audi, right? We don't have to pick one of those winners to benefit from that secular growth trend. Same thing with healthcare innovation. We don't own any pharmaceutical companies. We don't own any of the companies that are making the drugs. But we own several of the companies whose technology those drug manufacturers are using, such that we don't have to pick which pharmaceutical company is going to come out with the next drug. We benefit regardless of which one ends up winning. So we're able to play several of the component companies. And semiconductors are, for us, a very exciting technology, right? We are now seeing semiconductor chips that have the power density of nuclear reactors in these tiny 5-millimeter chips, right? Where they're able to pack so much power and sophistication into incredibly small chips that are used in your cell phones, that are used in your computers, that are used in electric vehicles. They're now being used everywhere. Anything that connects to Wi-Fi is being driven by these semiconductor chips. That for us is a really exciting component play for the new economy companies, where we don't need to pick whether or not it's going to be Facebook or TikTok or which social media company is going to win that race. They're all using a lot of the same technologies to support their cloud infrastructure. And so as they grow, the companies that specialize in cloud infrastructure are also going to benefit. So that's a big way that we think about investing in the companies of the future. Wow thank you นะครับสงสัยต้องซื้อเพิ่มแล้วนะครับนะคือ
no it's fine it's fine นะครับสิ่งที่คุณทอมพยายามจะอธิบายนะครับก็คือว่าสำหรับโอกาสในการลงทุนเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะมองว่าโอเคมันเรื่องของนวัตกรรมเมื่อสักครู่นี้คำถามก็คือว่าทำไมถึงไม่คุณทอมถึงไม่เข้าไปลงทุนในพวก Facebook Tesla อะไรลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพวกนั้นมันก็คือบริษัทเทคโนโลยีแล้วเขาก็ดูเรื่องของ ESG อะไรด้วยนี่นะครับมันก็น่าจะไปในทางเดียวกันแต่ทำไมถึงไม่เข้าไปลงทุนคุณทอมพยายามจะอธิบายนะครับว่าอย่างแรกนะครับที่เข้าไปใช้ไอ้ตัว ESG มาเป็นหนึ่งใน criteria ในการเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าเอามาใช้แล้วมันดูเท่มันดูรู้สึกโอ้โหนี่ดีมากรู้สึกดีมากนะครับไม่ได้เลือกลงทุน ESG เพราะเหตุผลนั้นนะครับแต่เลือกลงทุนเพราะมันดีจริงๆในภาพระยะยาวนะครับทั้งในมุมของตัวการสร้างความยั่งยืนนะครับแล้วก็การเพิ่ม margin ที่คุณทอมอธิบายตั้งแต่ตอนต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเอาตรงนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของ criteria ในการเข้าไปคัดเลือกนะครับหุ้นที่เข้าไปลงทุนนะครับทีนี้ถามว่าทำไมถึงไม่เอา Tesla คือเขาพยายามจะอธิบายอย่างนี้ครับว่าโอเคเทสลาถามว่ามันอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นความยั่งยืนและดูแลสิ่งแวดล้อมจริงไหมอันนี้ติ๊กถูกใช่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอย่างที่เราเห็นนะครับราคาของ Tesla นะครับบางทีก็อาจจะผันแปรไปตามคุณอีลอนมัสก์ด้วยใช่ไหมครับว่าทวีตทีนึงมันอาจจะไปทีนึงนะครับหรือว่าอาจจะเงียบๆไปช่วงนี้มันอาจจะตกลงมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีความผันผวนสวิงแบบสุดๆเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาดูประกอบกันกับการตัดสินใจในการลงทุนด้วยว่าอย่างนี้อาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีถามว่า Tesla เจ๋งยังไงก็เขาอาจจะเป็น first mover advantage นะครับคือเป็นคนแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความเก่งในประมาณหนึ่งแต่พอเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดิมอุตสาหกรรมยานยนต์เดิมนะครับเช่นพวก Ford Volvo อะไรพวกนี้นะครับจริงๆบริษัทเหล่านี้เขาก็มีความเก่งในตัวของเขาเองและแถมสายป่านก็ยาวด้วยฉะนั้นการที่บริษัทเหล่านี้ move เข้ามาเนี่ยมันทำให้การแข่งขันเนี่ยมันดุเดือดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะเห็นว่าอย่าง Tesla นะครับตอนนี้เริ่มมีการลดราคาใช่ไหมครับเริ่มมีการทำ price war อะไรต่างๆอันนั้นคือส่วนหนึ่งที่มันเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นด้วยนะครับว่าตอนนี้นะครับความสามารถในการแข่งขันของ Tesla เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมุมมองของ Brown Advisory เวลาที่เขาจะลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้มองนะครับว่าโอ้รถ EV ค่ายนี้จะเป็นผู้ชนะในภาพระยะยาวรถ EV ค่ายนี้เดี๋ยวเข้าวินแน่นอนไม่ได้มองแบบนั้นแต่ถอยมาดูสัก1สเต็ปเช่นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์นะครับว่าบริษัทไหนบ้างที่ผลิตแล้วค่ายรถยนต์ปลายทางเนี่ยที่เขาแข่งกันแรงๆเนี่ยยังไงเสียก็ต้องใช้อยู่เนี่ยเขามองข้ามช็อตมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเดาว่าใครเป็นผู้ชนะเอาคนที่ยังไงไอ้พวกค่ายรถยนต์พวกนี้ก็ต้องซื้ออยู่ดีเนี่ยนะไปลงทุนในบริษัทเหล่านี้ดีกว่าแถมบริษัทนี้เนี่ยเขาก็ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ไม่ใช่เฉพาะค่ายรถยนต์เท่านั้นนะครับแต่ป้อนให้กับพวกคลาวด์ป้อนให้กับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมาร์ทโฟนอะไรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะฉะนั้นก็มีโอกาสในการเติบโตสูงนั่นคือวิธีคิดของเขานะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในการที่จะเข้าไปลงทุนนะครับในตัวหุ้นลักษณะอื่นๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เข้าไปดูก็คือว่าเช่นบริษัทยาอันนี้เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่คุณทอมอธิบายยกตัวอย่างนะครับไม่ได้ไปลงทุนบริษัทยาคือภาพมันคล้ายๆกันยาก็แข่งขันกันประมาณหนึ่งเลยถูกไหมครับวัคซีนอะไรต่างแล้วก็เห็นหลายๆค่ายที่ออกมานะครับหรือยาก็มีหลายค่ายแต่ย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าแล้วพวกบริษัทยาพวกนี้มันใช้วัตถุดิบอะไรหรือมันใช้บริการของบริษัทไหนที่ยังไงเสียก็ต้องใช้อยู่ก็ไปลงทุนในบริษัทเหล่านั้นเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นโอกาสนะฮะหรือว่ามุมมองในการลงทุนที่เขาเลือกลงทุนแล้วผมก็เลยแซวเมื่อสักครู่นี้ว่าจริงๆมันก็เนี่ยวิธีคิดถูกต้องนะครับก็จะทำให้โอกาสในการลงทุนเนี่ยมันเกิดมีโอกาสในการที่จะเติบโตในภาพระยะยาวได้นั่นเองนะครับก็เลยชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับอันนี้ยกตัวอย่างแค่2อุตสาหกรรมก่อนนะครับ so let's move to the next question why don't you invest in Apple that's a great company right Apple is a great company. I have an Apple iPhone. I have an Apple iPad. They make fantastic products. You have the Apple Watch. And I have the Apple Watch. Okay. And we used to own Apple. We owned Apple up until about 2015 or 2016. And the reason that we sold Apple is because that we felt that Apple was no longer a growth company. When Apple came out with the iPhone, that was a revolutionary, disruptive technology that forever changed the way that we interact with our phones. Even if you don't have an iPhone, every single other company tried to replicate the success of the iPhone.
And now we have these incredibly powerful computers and cameras in our hands that are capable of incredible things. And that, I hope, gives you an indication that we think very highly of Apple as a company, but it's just not producing new technology. It is now just updating existing technology. We are on the iPhone 15 now, and it's just updating the same technology every year. So much of what we've seen of Apple's success in the market over the last couple of years has very little to do with the success that the company is having in creating new innovations. In other words, Apple, it's basically a staple now. It's a core company. It's not growing. The only sort of way that it's growing in the market is multiple expansion, not because they're generating substantially more revenue. Now that could change. They have a history of creating new and exciting technologies, but they haven't in quite a few years. So until we see Apple come out with something new, something that turns them back into a growth company, for us, it's just there are better investments out there. Alright, thank you นะครับอันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะจริงมีคำถามเหลืออยู่นะครับเพียงแต่ว่าใช้เวลาเกินมาสักเล็กน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าจบงานก็ยังสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโอเคนะครับเหตุผลเมื่อสักครู่นี้คำถามนะฮะที่บอกว่าทำไมถึงไม่ลงทุนใน Apple ล่ะมันเป็นบริษัทที่เจ๋งมากนี่ ESG ก็ไม่ต้องพูดถึงเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับคุณทอมก็บอกว่าเนี่ยดูสินะครับ iPhone ก็ใช้ iPad ก็ใช้ Apple Watch ใช้ทั้งตัวเลยนะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงเป็นลักษณะภาพคล้ายๆกันเหตุผลคือก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเคยซื้อแล้วก็ขายไปแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นหุ้นเติบโตเร็วขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะตั้งแต่มี iPhone มามันก็ว้าวแล้วทีนึงแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ขนาดนั้นนะครับที่จะเป็นนวัตกรรมที่มา disrupt นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มองว่ามันเป็นบริษัทที่ stable นะคืออาจจะเหมือนกับที่คุณปู่และบัฟเฟตต์เขาชอบก็ได้นะครับที่มันนิ่งๆหน่อยอาจจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้หวือหวาเหมือนในอดีตแล้วนะฮะการเติบโต revenue รายได้อาจจะไม่ได้พุ่งสูงมากนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นในเชิงของ multiples เช่น PE ที่นักทุนให้ต่างๆมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นมูลค่าของบริษัทก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่สไตล์ของการลงทุนของทางเขาจะมองหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนในหุ้นคุณภาพแล้วก็มีโอกาสเติบโตสูง ESG ก็ต้องมาด้วยนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามเบื้องต้นนะครับที่เรียนสอบถามกันเข้ามานะครับส่วนท่านไหนถ้าว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้หลังงานนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ช่องทางในการสื่อสารของโซเชียลมีเดียของเราด้วยนะครับว่ามีช่องทางไหนบ้างโดยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถที่จะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ Line Official YouTube Facebook Group ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ละช่องทางก็จะมีข้อมูลข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโอดีๆนะครับก็นำเสนอให้กับทุกท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการลงทุนหรือว่าจะสแกน QR code ที่อยู่บนโต๊ะของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและสำหรับในวันนี้นะครับในนามของ KBank Private Banking นะครับก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือพอสแกน QR code เสร็จเนี่ยนะครับก็สอบถามในนั้นก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวทีมงานก็จะตอบคำถามให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับขอบคุณที่เข้าร่วมงานแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรทั้ง2ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขออภัยที่เวลาน้อยไปนิดนึงนะครับผมอาจจะใช้เวลาในการแปลนะครับไปสักเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจะขยายความเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วส่วนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมอีกบรรพตพร้อมกับทีมผู้จัดงานลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ